大家好，我是老吴陈教授。哎，沙巴弟，你喊快个交杯水吧，你喊快个交杯水吧，不秒。你喊你哦。哎，喊不可高了。你喊你吧，啊？啊？我们来这个老朋友这个店里面来看看东西啊。แต่นี่ตัวดีป่ะอันนี้มันเป็นหม้อไฟมันรุ่นใหญ่นะเจ้ามันสามล้านไฟนั่นแหละเป็นหม้อไฟน้อยขี่ไปได้น้อย快点是หม้อไฟอันนึงค่าเท่าไหร่หม้อไฟหม้อขันนี่แหละจะพาว่าจะเอารุ่นได้เอาตัวใหญ่เอาตัวใหญ่ตัวน้อยตัวใหญ่ชื่อไอ้หมาเอานี่บอเอาตัวนี้ดิตัวนี้ก็ได้ตัวนี้ตัวนี้แหละเป็น500,000ก็มี3,300อ่ะบอ3,300有ใส่ละบ่มีแล้วมี有ใส่ตัวเก้า有ใส่บ่มีแล้วข้าวคู่มีตัวเก้าขาย3,300เดี๋ยวนี้ขายเท่าไหร่อันนั้น300,000ยามนี้เราเป็นขาย300,000 3,800有ใส่เอ้ยตัวนี้รู้ได้เท่าไหร่ละตัวเนี้ยค่าเสียงไหมฮะนี่ราคา500,000เจ้าขาย500,000ค่าเสียงก็ไม่ได้อ่ะไม่ไรน่ะกำไรน้อยสุดนี่น่ะ多少克看到在多少克去送几了也没哇นี่ก็看他来点你来快ยามนี้เราเป็น4,500,000啊ยามนี้4,500,000 4万哈了แม่นแล้ว 他说的上了4,000呢แม่นแล้วยามนี้4,500,000等เงินจะว่าขึ้นเท่าใดละอาย我也快舍不得呢มีกล้องวงจรเลย3万8ขายไม่ได้หรอเดี๋ยวนี้เท่าไหร่โลละตัวเนี้ย3ล้านไฟขายบ่ได้แล้วเงินมันขึ้นหลายตลาดจะว่าขึ้นเท่าใดแล้วตลาดเลยตัวใดนั่นน่ะตัวใดมังกร4ล้าน2ไปซื้อเป็นซาวด้วยแล้วของลูกเลือกจะขายได้เดี๋ยวนี้มีเท่าไหร่ละตัวเนี้ย3,800,000 3,800อ่ะตัวนี้ดีบ่ข้าวตัวดี5,000ใช่ตัวใหญ่เลยคนใดขาย4,000,000ได้ลงเลยโอ้ย5,500,000นี่ราคาสุดเลยความเป็นถาปัจจันเจ้าละแม่นแหละเพราะเขาขาย5,800,000ตรงนั้นเราบุก1,800,000แล้วก็ไม่ขายประจำแล้วจะมาขายให้เลยแล้วก็จื้อเอ๊ะแม่ละครับพี่ไปงานนี่เราก็มาจื้อเอ๊ะ不เห็นผัวเจ้าใส่เขาบ่มีผัวก็บ่มีผัวมันบ่มีผัวไม่เที่ยวน้อยปลากินให้ดิเด้อเจ้าหวางยังเจ้าเขาบ่มีผัวเขาบอกจะว่าซอยบางจีนให้ดิดูชอบพ่อจริงอ่ะเอ้ยคนจริงคนแนวไหนคนเดียวไหนเอาคนเดียวไหนคนละหล่อรวยแล้วคนละหล่อรวยแล้วคนรวยอยู่คนก็หล่อรวยก็เอา收得了多的我自己买个锅呀这个线还是粗一点啊这个线55万老币啊200多块钱人民币啊现在好贵啊OK这个老板娘家里现在卖起电动车来了刚才一下子还没认出来
OK， เท่าไหร่ ใจครับใจ 我这边加不来了，家里的。他谈价的，家伙有噻，变那么少吧？ นี่คือราคาเท่าไหร่เอาลดต่อ 哎，我们问一下， บอกแล้วต่อ 这个老板娘知不知道打井的？ ก็ผมน้อยไหนอีกต่อเป็นอันนั้นเลย 我们刚才去的那个旅馆，想问那个兄弟他知不知道，结果他不在，他回去插秧了。现在老板娘写个电话号码给马三妹。 เป็นสิขาค่ะเรื่องเข้ามา นี่ไงนี่ไง เอาเบอร์ให้เอ้ยและอันมีคุณมาคุณนักสร้างแล้วเอ้ยติดต่อ 这还拨车了吧？ เบอร์โทรเอ้ยนะที่ว่าเมื่อใดล่ะก็ได้คนเราเอ้ยสิเข้าหาได้ OK。进考了吧？进考了吧？ ได้ 明年进吧？ ถึงสิหมู 进新木啊？进考有那个的。 ไม่ให้ไหลไหม 不ให้太来，变成呢？ ยังไม่ได้นุ่งเครื่องนะ 不得冷坑啊。 อ้าว 马三妹的邻居在弄一下这个路面排水的工作，然后他老婆在砍草啊。这个马三妹的表嫂啊，我听小弟说他们是和她老公吵架，然后来到马三妹家里暂住几天的。马三妹还牛逼哄哄的说，像她老公那样她才不要。离着他有十，喂，你呆呆了，在那干什么？莫搞这边的，后来又要这个的。脚烧的昆变那么长了吧？娘，痒啊！手呢？还没你没来嘞。我刚才联系了那个旅馆的那个兄弟啊，跟他视频了，要他帮我找打井的，因为我昨天去找他，他人没在，然后我去了2家中国店里面问，也是没有打井的电话号码了，所以说现在一下子也还没找到。这被谁？ ไปซักเครื่อง 撒坑啊！马三妹的表嫂要抱着她小孩去洗衣服了。就毛了就。马三妹的嫂子去洗衣服了。马三妹在淘米呀，准备做饭了。今天又下雨了。他们家里是雨水做饭、洗衣服、生活用水，全部是来自天上。这个菜还没有熟啊，他哥哥先拿捞一碗。昨天小弟一眼看出他哥哥有点不对劲，
他说正常人不会这么懒，也不会这么瘦，那样的话结果就只有一个，他吸什么东西。好了，我就问妈生妹这个问题，妈生妹说要我去问他哥哥本人，他是不回答这个问题。当然不回答基本上就是确认了。这个妈上面在看他这个家门口这个杂菜呀、哇，来自北京的郭先生赞助了柚子妹一台洗衣机啊！我现在来凤山湾这个老顾客这里来看洗衣機。哎，沙伯利，究竟烤娘？烤燒啊？เขาสวยมากเลย 烤甩呀？ นั่นแหละกินตำ 这煎不了啊？ แม่น 婆家不煎笼饺啊？ นั่นแหละ 婆家不煎笼饺 คอ 啊？ ยบ่มีผัว 这不明婆啊？ บ่ 明天他มาหลายเท่าแล้ว不肯婆饺。 เนี่ยคอยบ่มีผัวก็บ่เห็นก็ 他说昨天我没认出他来，是不是他变漂亮了？ ได้เลยนะมื้อนี้นะ ได้ตัวสักขึ้น เอาซัมซุงมา 要ใส่ตัวสักขึ้นนะ นี่อยู่ห้างนี่ก็มีห้างนั่นก็มีเอาซัมซุง12กิโลนี่ดิ 3.42 กิโล 4ล้าน2 4.2พัทลาเสื้อกับผู้สาวมีแต่3.4 เล่นแล้วยามนั้นยามนี้จะว่าเงินเท่าใดละไอ้ เงินเท่าไหร่เพียงแต่น้อยเดียวเปิ้นดู มีซักแห้งเลยหรอจะซักว่าซักแล้วก็มันก็แบบมันก็แห้งนิดนึงหรอ 嘿，这个小弟问他有没有甩干的功能，落在他台， ลดบ่ได้เลยนะ 他把讲的， จะเท่าไหร่ 喂， ถ้าประกันราคาเลย 特朗是3.4千， ไม่งั้นที่ยามไม่กระจายราคาแล้วที่แสนแน่ 不明偏货的你呢？啊，4.3， โอ้สิล้าน 你不他把讲快是来了的， 4ล้านเอ็ดไป 特朗快没木买是寒假雨， อันนี้นายเจ้ามิ่งมูดีว่าคอยขายเครื่องให้เจ้าแนวใดคนมันพออันนั้นคนปั่นให้โลด 啊， ได้ใน4ล้านเอ็ด 4.3，你把它省了， ไม่ได้ไอ้เครื่องไปไซส์ 哎，叫命人买叫个不明破啊。 กูไม่ได้มีเงินหลายก็ 喂，等你等งินเท่าไหร่แล้ว等你ห้าหัวอัน คอยแค่กับน้องสาวคอย 那个弄少叫 อันนั้นน้องสาวเนี่ยคอยบางมื้อคอยกับยูฮันบางมื้อคอยกับมานี่ 快เห็นแล้วเขาไม่弄少叫 แม่น้องสาวน้องเคยอยู่นำกัน 弄破个鱼泥这个老板娘6间店啊那边修车的修冰箱修空调啊 เขียนจะไม่ได้เขียนไว้ ไปส่งบ่ล่ะ ตรงไหน ส่งคือเก่าล่ะ อะไรนี่แต่ก็ ไปส่งกิโลไปกิโลเมตร ได้บอกเป็นอย่าง ได้อ่ะ จะไปส่ง噻 ก็อันนั้นให้ก็ลองให้แล้วคอยบอกให้ 喂他家里好多电器啊都是一些好东西啊都是一些国际大品牌的 ข้าวปูนอนได้แบบได้แค่12กิโล12กิโลเนาะ 哎我们杜莎看红金啊 โอ้ไม่แพง 这边的不开 แค่แต่ของไทยถ้าถามเอาแต่ของไทย คนจะมาทาของไทย我在他这里买了一个冰箱，买了一个洗衣机，这第2个洗衣机了，还有一些小东西啊。 เปิดนี่เปิดนี่แล้วก็เล่มนี่มันจะเขียนด้วยมันเป็นภาษาไทยง่าย 现在老板娘和小弟说一下这个使用方法呀。等一下小弟回去再转告给柚子妹啊，也就是她妹妹。所以他这个楼上还有很多货的，有空调啊。 แสดงว่ามันเป็นอย่าง 其实我也想买国产洗衣机啊，但是他这里实在没有啊。 ซักเองนะแล้วมันปั้นมัน 另外就是有一些中国人开的小店，它是很多都是走装的货，那个实在是不敢买啊。 ค
如果是我们国产的那种大品牌，那是可以放心无误的买。但是在老挝这里没有卖啊，很少有那样的品牌，都是拿便宜货过来卖很贵的价钱。哎，小弟啊，你家里那个厕所能放下去吗？应该可以。应该可以吧？你们买那个冰箱，卖上面那个冰箱是这里买的吗？是啊，250万啊。现在老板娘她又把这个包装盒给它包起来，这个也没有关系啊，因为他们可能没有那么多存货。他这个店的话，出货还是挺快的。今天下雨啊，什么都不方便。我们在那个饭店等了1个多小时吧，雨还是没有停。看样子今天不会停了。现在老板娘给我们开个票啊，到时候有保修什么问题可以过来的。这里好多电饭煲啊，在柚子妹他们县城没有一个品牌的电饭煲，但是这里很多。你帮我数一下钱，看是不是410万。这个小弟数钱也比较专业啊。那是不是给？410万。OK。这个老板娘说：“我大妹子来骑摩托车来的，现在开车了。”这个老板娘跟小丽说：“我姓郝，给好多人买了东西啊。”然后小弟告诉他是什么来龙去脉。他在店里又来生意了。这个店卖电器的话，差不多应该是全昆最大的了吧？还有6间门店。现在他们开车过来，要把柚子妹的洗衣机拉到车站啊，搭班车回去。这个洗衣机现在搬上车了。下点小雨啊，但是应该没什么黄案。现在小丽的冰箱已经拉过来了，就是坐这个班车回去，也还要几十块钱运费啊，加上他人还要买票，我给了他10万老币的运费，大概差不多吧。我没有啊，我没带过吗？我这下雨什么都不方便。哼，这个放不直啊。还是放直了。他这个2点才出发，我还是跟你吧。你跟我吧。走吧。他这个多少钱吧？这个肯定的，我这样嘛调。他说现在要多少钱10万。要是少一点嘛。这个北京的郭先生他是赞助了柚子妹2000块钱。今天上午买洗衣机还有那个运费是420万老币。我昨天换了2000块钱，是换的490万，还剩下70万给他。OK。OK。我们刚刚从饭店湾回来，柚子妹在给我做饭。他还是记得我和他哥哥回来有没有饭吃啊？他就老是发信息问啊，什么时候回来呀？要不要做饭呀？今天他的是เหลือน้อยเดียว 呃。ข้าวเลย2年 嗯。哎，
这个柚子妹今天帮我做了2样菜，一个腊肉，还有一个豆角炒新鲜肉吧。我要它装到一起，他说装到一起不好吃，我说没关系。OK， 拜拜。柚子妹的洗衣机送过来了，还提个桶提一些水做什么？这个现在真脏了。这个今天下雨啊，这个包装有点湿了。挺好。哦，快进口了。已经进口了吧？叫的。现在看他们把这个洗衣机放什么位置？应该放厨房里要好一点吧。今天买的这个洗衣机还是一个三星的12公斤的洗衣机啊。洗空氣冇啲瓜吧？暖啊。现在他们抬进去了。